สวัสดีครับผมพี่โชนครับเป็นพี่โชนในเวอร์ชันตะกายคล้ายเฮ้ยวันนี้ทอล์กรถคันแรกประมาณ10 ล้านนะที่ตะกายซื้อเฮ้ยจริงอันนี้คือน้อยใจปะอะไรนะน้อยใจบ้างเพราะว่าไอเราก็ทำงานมาตั้งนานไม่มีใครรู้จักเลยผมชื่อนานิหิรันกิจนะครับPower Ranger ผมอยากเป็นสีชมพูที่เก่งเลี้ยงให้ก็อดซิลล่าปกป้องโลกถูกไหมครับบ้านเลี้ยงอะไรก็อดซิลล่าเห็นไหมล่ะเป็นการ์ดที่สกายหยิบดวงของผมครับเดี๋ยวเรามาแชร์กันปึ๊บซ้ายพิฆาตขวาพิรุธสมมติกล้องรับอยู่อย่างงี้นะอันนี้เจออย่างเงี้ยเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับสกายนะครับอันนี้ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในช่วง The Interview พิกอากาศพิกอากาศเกมที่ทำความรู้จักผู้เล่นผ่านการ์ดคำถามโดยผู้เล่นแต่ละคนจะผลัดกันเลือกการ์ดคำถามคนละ1 ใบโดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด5 ระดับโดยเรียงจากคำถามที่ง่ายไปสู่คำถามที่ลึกมากขึ้นซึ่งมีหมวดหมู่ดังนี้ความรักอาชีพการเงิน role playความลับผู้เล่นสามารถอธิบายหรือเล่าคำตอบเพิ่มเติมได้อย่างอิสระเพื่อให้ผู้ชมได้รู้จักตัวตนมุมมองและประสบการณ์ของแต่ละคนมากขึ้นหมายเลข4หมายเลข7แล้วกันครับอุ้ยโหขอบมาแล้วขอบมาไพ่แบบนี้ดวงชะตาเป็นยังไงครับโหดวงชะตาน่าจะ ร่วงมาแล้วครับอันนี้เป็นเลเวล1นะครับ Hidden Fact เรื่องลึกถ้ามีรางวัลคนนอนตื่นสายคิดว่าได้ที่เท่าไหร่ถ้าสมมติมี100อันดับน่าจะได้สัก90อ่ะหมายถึงว่าถ้าต้องทำอะไรก็จะตื่นตามเวลาแต่ถ้าเกิดแบบจำนวนแบบว่าถ้าเอาเวลานอนเยอะอันนี้อาจจะติดอันดับ1 ใน 5เพราะเป็นคนนอนเยอะมากนอนได้แบบ10 ชั่วโมงบวกถ้าสมมติว่าแบบฟรีเดย์ก็คือ12 ชั่วโมงได้เลยจริงเหรอได้คือนอนยังไงอะนอนอะเก่งอะ12 ชั่วโมงผมเด้งตื่นตลอดคือนอนจนแบบว่ามีคนที่บ้านอะกลัวว่าจะไหลตุยถึงว่ามันนอนเยอะไปอะอย่างล่าสุดเนี่ยออกกองตั้งแต่8 โมงหรือ10 โมงเช้าไม่รู้แล้วก็เลิกกองอีกทีตอน6 โมงเช้าเกือบ24 ชั่วโมงวันนั้นทั้งวันก็คือนอนกลับบ้านไปอาบน้ำเสร็จ8 โมงเช้านอนตื่นอีกทีคือแบบตีอะไรไม่รู้อะตี3ตี4อะไรอย่างเงี้ยหลับ8 โมงเช้าใช่แต่ว่าไปตื่นอีกทีตี 3อีกวันโหโหดมากเน้นหลับลึกครับผมเคยแค่ตอนนั้นน่าจะเลิกกองปกตินอน4 ทุ่มอะไรเงี้ยแต่ว่านี่น่าจะตื่นสายสุดแล้วผมน่าจะหลับประมาณเที่ยงคืนแต่ผมตื่นประมาณ4 โมงอีกวันแต่นี่คือตื่นมาคือไข้ขึ้นเลยอะไรเงี้ยน่าจะเกินลิมิตร่างกายน่าจะไม่เคยเป็นอย่างงี้นอนห้องมืดไหมได้หมดเลยเพราะว่าเป็นคนหลับค่อนข้างง่ายไม่ว่าจะเปิดไฟหรือปิดไฟสกายเป็นคนหลับได้ทุกที่จริงแป๊บเดียวหลับสามารถหลับได้ทุกสถานการณ์ไปเรียนดอเขาชนไก่ครูฝึกให้นั่งกลางแดดแบบเที่ยงหน้าร้อนก็หลับได้ทุกสถานการณ์ค่อนข้างตรงกันข้ามเลยนะใช่นานี้จะหลับยากผมหลับยากผมต้องปิดไฟแล้วก็ต้องไม่มีเสียงใดๆรบกวนอะไรเงี้ยเลเวล1 Money Talk เฮ้ยMoney Talk ถ้าได้เงิน10 ล้านตอนนี้จะเอาไปทำอะไรเป็นอย่างแรกเอาจริงๆสำหรับอันนี้นะเฮ้ยพอดีเลยนี่10 ล้านนี่เท่าราคาบ้านเลยนี่ คือตอนนี้เนี่ยก็สร้างบ้านให้คุณแม่แต่ก็ถ้าส่วนตัวอย่างนี้จริงๆถ้ามี10 ล้านแบบอยากเอาไปลงทุนใช่รู้สึกว่าไปลงทุนแบบที่เรามีความรู้ก็อาจจะเป็นแบบลงทุนหุ้นหรือว่าลงทุนธุรกิจอยากให้ไปต่อยอดมากกว่าหรือว่าเอาไปใช้จ่ายหนี้ที่เราจะแบ่งจ่ายได้ก่อนให้เรายังเหลือใช้ไปต่อยอดในอนาคตเหมือนเคลียร์ให้ตัวเองใช้ชีวิตในวันข้างหน้าได้อนาคตเราจะแบ่งเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวยังไงเลี้ยงดูน้องยังไงทำให้เป็นงอกเงยได้มากกว่านี้หรือว่าจะไปเปิดร้านแบบสิ่งที่แม่ต้องการก็ได้รู้สึกว่าอันนั้นก็เป็นธุรกิจที่ทำให้แม่ได้มีรายได้เสริมเนี่ยถ้าได้มาโดยโชคสมมติถูกลอตเตอรี่นะ10 ล้านผมก็จะครึ่งหนึ่งเอาไปบริจาคเพราะรู้สึกว่ามันเป็นโชคที่ได้มาแล้วก็ควรแบ่งปันให้สังคมเพราะว่ามันก็ขาดแคลนในหลายๆภาคส่วนคือถ้าปกติที่ผมบริจาคอยู่เกือบทุกปีก็จะเป็นมูลนิธิรามาธิบดีแต่ว่าหลังๆก็จะมีตามโรงพยาบาลต่างจังหวัดแฟนคลับบางคนเขาเป็นคุณหมอเป็นบุคลากรทางการแพทย์แล้วเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดอย่างที่หลายๆคนก็คงทราบกันนะว่าโรงพยาบาลต่างจังหวัดแบบเขาค่อนข้างขาดแคลนเรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์บุคลากรด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เราก็จะแบบพยายามกระจายการบริจาคสมมติเรามี1 ล้านที่แบบอยากบริจาคเราก็จะแบบไม่เอาทั้งหมดไปอยู่ตรงนั้นเราก็จะพยายามกระจายไปต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างก็อีก5 ล้านก็คงให้พ่อแม่ไปเที่ยวต่างประเทศ
ก็ถ้าหลักๆก็คงไปแบบยุโรปสแกนดิเนเวียอย่างนี้แล้วกัน ผมว่าเป็นที่ที่คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวน่าจะแฮปปี้น่าจะอยากไป เบอร์ 2 เบอร์ 2เบอร์ 2ผมเอาเบอร์ 8 แล้วกันครับ Infinity เป็นเส้นทางเคยโดนทักผิดเป็นคนอื่นไหม คือมีสิ่งหนึ่งที่สงสัยมานานตั้งแต่แบบเข้าวงการมาแล้ว ครับ คือมีคนชอบบอกว่าผมคล้ายพี่โอ พี่มาริโอ ซึ่งแบบหมายถึงว่าผมแบบตีแบบไอ้นี่เลยอะแต่ว่าพี่โอก็แบบลุกครึ่งแล้วผมก็แบบไปส่องกระจกคือพี่โอเขาหล่อขนาดนั้นกูไปคล้ายเขาตรงไหนวะ คล้ายจะมีบางมุมไงจะมีบางมุม สวัสดีครับผมพี่โชนครับ เป็นพี่โชนในเวอร์ชันสกาย โชคโชน อันนี้เคยครับ เฮ้ย เคยช่วงที่ผมเข้าวงการใหม่ๆแล้วกัน ก็เป็นช่วง F4 คนจะชอบจำผมเป็นดิว ฮะ เป็นเจ้าดิว ดิว พี่ดิวคะขอถ่ายรูปได้ไหมคะได้ครับ อะไรเงี้ยแล้วบ่อยมากครับ แต่ผมคิดว่าคนน่าจะจำชื่อผมผิดหรือแม้แต่ตอนอันนี้ไปทำงานอะแล้วผมก็จะปล่อยเลยตามเลยเพราะว่าเราไม่อยากไปแบบเขาเรียกอะไรไปหักกำลังใจเขาในสิ่งที่เขาแบบเตรียมมาอะไรเงี้ยตอนผมอยู่กับดิวอ่ะผมคนจะเรียกผมดิวเยอะมากพอเป็นสกายก็บ่อยเหมือนกันบ่อยมากคือแต่ผมคิดว่ามันมีอยู่2กรณีคือเขาอาจจะจำชื่อผมไม่ได้อาจจะแบบไม่งั้นก็แบบมีความคล้ายอะไรเงี้ย อันนี้คือน้อยใจปะ อะไรนะน้อยใจบ้างเพราะว่าแต่เราก็ทำงานมาตั้งนานไม่มีใครรู้จักเลย สวัสดีครับใครที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมชื่อนานิหิรันกิจนะครับแบดเท่คูลครับ ครับจบครับ แล้วผมว่ามันเป็นที่การเรียกชื่ออะส่วนใหญ่ตอนนานิเล่น F4 เงี้ยคนก็จะเรียกแบบไบวินดิวนานิ อยู่สุดท้ายเลย พอชื่อมันอยู่ท้ายอ่ะพอชื่อมันอยู่ท้ายคนก็จะแบบติด กว่าจะถึง เอาดิวนานิมาแล้วเอาดิวอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่แต่เวลาไปข้างนอกจริงๆนะเจอน้องๆหรือว่าเจอใครๆที่แบบเขาจำได้อะไรเงี้ยแต่คือจำได้เป็นดิวหมดเลยไม่มีใครจำเป็นอันนี้ได้เลย ทั้งที่แบบหน้าไม่ได้คล้ายกันเลยเนาะ แต่จะมีแค่แบบแก๊งผู้ชายที่จะแบบว่าจะไม่ได้เรียกชื่อว่านานี้นะพี่ MJ เขาจะจำว่าเป็นชื่อพี่ MJ กันนานี้คือน้อยมากน้อยแบบว่าน้อยจริงๆอะเรื่อง2เรื่องลึก Hidden Fact เฮ้ยไม่เหมือนกันเหรอ ใช่ เรื่องน่าอายที่สุดที่เกิดในที่สาธารณะคืออะไร โห ถ้าตอนเด็กๆเคยไปเดินจุงมือใครไม่รู้คิดว่าเป็นแม่ แบบจำได้ว่าเหมือนเป็นงานวัดหรืออะไรเงี้ยแหละเราก็แบบเหมือนไปโฟกัสกับการปาลูกโป่งหรือเล่นๆสนุกแหละแล้วเราก็แบบ ไปจุงใครไม่รู้อะแล้วประเด็นคือคนจุงนั้นอะเขาก็พาผมไปอะ เอ็นดูป่ะเอ็นดู อะไรเงี้ยใช่แล้วสุดท้ายตัวเองก็ร้องไห้ แล้วก็คนจุงเขาก็พาไปประชาสัมพันธ์แล้วก็ประกาศใช่อีกเรื่องหนึ่งก็เคยคือมันเป็นเรื่องที่แบบเราเผลอทำพลาดด้วยตัวเองแบบเคยหยิบข้าวผิดขึ้นไปแบบในห้องอะไรเงี้ยซึ่งเป็นของใครไม่รู้ เพราะว่าเห็นว่าสั่งร้านเดียวกันอะไรเงี้ย คอนโดใช่ไหมที่คอนโด หยิบผิดรีบลงเอามาคืนประเด็นคือ เขาก็คงต้องไป แล้วเราก็รอไงเราก็รอว่าเขาจะเอามาคืนไหมนะสรุปเหมือนเขาก็คงกินไปแล้ว แล้วสั่งคนละเมนูกันไหม คนละเมนูแต่ว่าร้านเดียวกัน แล้วก็กินของเขาไหม ไม่กินก็เลยสั่ง เฮ้ย ไปไม่กล้าไงกลัว เอาเบอร์ 5 ครับ ผมเอาเบอร์8แล้วกันเบอร์8โอเคเลเวล3นะครับ low play สวมบทถ้าต้องเล่นเป็นตัวละคร1ตัวจะเล่นเป็นตัวอะไรเพราะอะไรจริงๆอยากเล่นหลายแบบนะง่ายๆเราไม่เคยเล่นแบบว่าเป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าแบบเป็น Marvel Iron Man หรือว่า Power Ranger ผมอยากเป็นสีชมพูที่เก่งปกติเราจะเห็นสีชมพูแบบว่าเป็นผู้หญิงแบบเป็นชุดใส่กระโปรงเนี่ยเราก็อยากเป็นสีชมพูเท่ๆบ้างคือกำจัดปีศาจทุกตัวให้มาเป็นพันธมิตรเราจะได้รวมพลังกลายเป็นแก่งขึ้นเลี้ยงให้ก็อดซิลล่าปกป้องโลกพี่ลองนึกภาพดูว่าเรามีก็อดซิลล่าเดินตามหลังอะก็อดซิลล่าเดินตามหลังอะมันดูยิ่งใหญ่ไหมมันดูเท่นะถูกไหม ใช่ เท่ ใช่ไหมล่ะมันเหมือนบ้านเลี้ยงอะไร ก็ซิลล่า เห็นปะล่ะมันเก่งนะพี่ความคิดอย่างนี้มันจะชอบมีแต่อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าก็ซิลล่าเหยียบเราตายอะ เราให้อาหารเขาจะไม่เหยียบเรา เราฝึกเขาจนเชื่อง แปลว่าคุณกล้าเลี้ยงเสือ ผมกล้าอยากเลี้ยงปลาโลมาเลี้ยงเสือมีแพนด้าอยากเลี้ยงหมดเลยเพราะชอบอีกอย่างหนึ่งที่อยากลองเล่นมากๆจริงๆคืออยากลองเล่นแบบพวกฆาตกรโรคจิตอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่า1คาแรคเตอร์ที่น่าสนใจที่สุดสำหรับสกายตอนนี้ อยากลองเล่นเป็นแบบคนที่มาน้อยได้มาก อยากเล่นเป็นตัวที่แบบว่ามาทำให้เป็นคอนฟ lict ของเรื่องฟีลแบบหนังเกาหลีหรือหนังฮอลลีวูดที่แบบว่ามีตัวหนึ่งมาแล้วเนื้อเรื่องทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปเลยเลเวล3นะครับ Money Talk ถามว่าเคยมีหนี้ครั้งแรกในชีวิตตอนอายุเท่าไหร่ ก็น่าจะเริ่มที่รถคันแรกไหม
ประมาณ 21-22 ครับ รถคันแรกประมาณ10 ล้านนะที่สกายซื้อ เฮ้ยแพงกว่าบ้านอีก ที่ซื้อรถคันแรก เพราะว่าบ้านมีอยู่แล้วคอนโดก็มีอยู่แล้ว แต่จริงๆก็ยังอยากได้บ้านกับคอนโดที่แบบซื้อได้ตัวเองอีกอยู่ดีนั่นแหละเพราะว่าชีวิตนี้เป็นคนแบบไม่ค่อยใช้เงินอ่ะส่วนใหญ่ก็จะใช้เกี่ยวกับของกินเสื้อผ้าก็แบบไม่ได้เป็นคนติดแพงมากอ่ะชอบซื้อวินเทจ วินเทจตัวละ10,000อะไรประมาณนี้ ไม่ถึง หลักร้อยหลักพันครับหลัก10ก็มี เพราะฉะนั้นแบบสิ่งที่เราอยากได้ในชีวิตมันก็เลยแบบไม่ได้มีเยอะก็มีแค่เนี่ยบ้าน ครับ รถไปเที่ยวพาที่บ้านไปต่างประเทศก็มีไม่กี่อย่าง เพราะฉะนั้นก็เลยเริ่มจากการซื้อรถไม่เคยภูมิใจอะไรเลยเวลาซื้อของเนี่ยเพราะว่าตังค์หาย เงินหายจากบัญชีแล้วแบบโอ๊ยเครียดโอ้โห แต่ว่าแบบมานั่งรีมายตัวเองไงแบบว่าเอ้ยวันนี้ฉันทำได้แล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยจุดนี้ดีใจจัง ไม่เลยอ่ะส่วนใหญ่จะแบบ ยังเครียดอ่ะแบบพอเงินหายไปเป็นหลักล้านอ่ะมันจะแบบโอ๊ยเชี่ยเงินหายแล้วต้องรีบรับงานแล้วเว้ย เป็นเข้าใจ คือแบบความภูมิใจมันน้อยกว่า น้อยกว่าความอยากทำงานอ่ะผมเอาหมายเลข ผมเอาหมายเลข 4มันนี่ทอล์กอีกแล้วเหรอเลเวล4นะครับมันนี่ทอล์กเงินทอง ถ้าเตือนตัวเองเรื่องเงินตอนอายุ 20 ได้จะพูดว่าอะไร 1โอ้ย8 ปีที่แล้วเหรอ โหตอนนั้นจริงๆยัง เข้าวงการยังครับ ยังนะยังแบบว่าทำไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย กำลังจะเข้าละ ถ้าจะเตือนตอนนั้นเหรอ คงไม่ให้ไปใช้อะไรสุรุ่ยสุร่ายแล้วกัน คืออายุ 20ช่วงนั้นจะเป็นเก็บเงินแบบว่าทุกวีคแล้วแบบพยายามฝืนให้ได้วีคแล้วประมาณ 500 ถึง 1,000 อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นนะ เก็บซื้อกางเกงยีนตัวหนึ่งที่เราอยากได้ มันทำให้เราอดอยากเกินไป ตอนนั้นเราก็แบบไม่ได้จะหาเงินได้มากเราไม่ได้แบบมีรายได้ประจำ ตอนนั้นซื้อมาด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่ ตอนนั้นประมาณ 8,000 โอ้ กว่าบาท แพงนะแพงมากเลยนะสมัยนั้น ใช่จะขอแม่เนี่ยแม่ไม่ให้อยู่แล้ว คนบ้าอะไรซื้อ 8,000 อะไรเงี้ยพอตอนเนี้ยเราก็ไม่ได้ใส่ยีนตัวนั้นอะไรเงี้ยใช่แต่ถามว่าตอนนั้นมีความสุขไหมก็คือมีความสุข แต่ก็พอมามองย้อนกลับไปก็เป็นประสบการณ์ให้เราโตทุกวันนี้ ตอนนี้ขายไปแล้วตัวนั้นที่ ขายไปแล้ว แต่จริงๆอ่ะถ้าเราขายได้ราคาเท่าทุนหรือมันก็จะดีเพราะว่าจริงๆกางเกงยีนมันก็มีราคาขึ้น เชื่อไหม ก็มี ผม ตลาด ขายได้ ที่มัน เท่าไหร่ เล่น ตอนนั้น กำไรหรือว่าขาดทุน โอ้โหขายได้ประมาณ 1,200 จริงขายได้แค่นั้นจริงอ่ะ เพราะเราร้อนเงินมาตอนนั้นเลยต้องรีบขาย ใช่บางอย่างเราร้องเงินเพื่อเอาเงินมาหมุนเวียน ผมก็เคยซื้อ 20,000 ก็มีเหมือนกัน นั่นแหละ แพ เป็ ง นนั่นแหละแพงมากนะ แพง สำหรับ แพง เด็กถ้าจะเตือนก็คงรีบสอนเรื่องลงทุน ตอนนี้ ดีกว่าถ้าเริ่มไวมันดีอ่ะ ซึ่ง Secret Love รักลับความรักสอนอะไรให้กับตัวคุณมากที่สุดเลเวล 4 จริงๆ มันก็หลายๆ อย่างนะ ผมว่ามันก็คงเป็นเริ่มจากการรักตัวเองให้ได้ก่อนก่อนที่แบบจะไปรักคนอื่นไม่ว่าจะเป็นในฐานะ ครอบครัว ฐานะคนรักฐานะเพื่อนมันต้องเริ่มจากการรักตัวเองแหละถ้าเราไม่รักตัวเองมันก็แบบไม่สามารถไปดูแลคนอื่นได้พูดอย่างนี้ดีกว่า ทั้งด้านสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายด้วยยิ่งสมัยนี้ด้วยแบบทุกคนแบบว่ามีเรื่องเครียดเยอะเพราะฉะนั้นเรื่องแบบสภาพจิตใจผมว่ามันต้องดูแลตัวเองให้ดีมากๆ อย่าให้อะไรเล็กๆน้อยๆที่อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตมาส่งผลกระทบกับสภาพจิตใจเราได้ พูดยากแต่ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ไม่ได้ในชีวิตละกันถ้าขาดอย่างน้อยก็ขอให้เรารักตัวเอง ถ้าเราไม่รักตัวเองสุดท้ายคือมันก็คือเราไม่มีใครแล้วอะไรเงี้ย เหมือนแบบบางคนชอบรู้สึกแบบรักตัวเองบางคนอาจจะตีความว่าเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยแต่แบบผมว่ามันไม่ใช่มัน มันก็คือการโปรเทคตัวเอง มันคือจุดเริ่มต้นผมว่าความรักตัวเองมันแบบเหมือนแบบเป็นอาหาร5 หมู่เราต้องกินให้ครบไม่งั้นเราไม่แข็งแรงเราแบบไปใช้ชีวิตกับโลกข้างนอกไม่ได้การรักตัวเองก็คือสิ่งสำคัญมากๆในโลกนี้สำหรับทุกคนเลขเบอร์ 5 ครับเลือกเลขเบอร์ 2 ครับเมื่อกี้เราคุยกันว่าจะลองแลกไพ่กันนะครับสลับดวงชะตาเพราะเราเป็นอูงั้นเริ่มที่อูก็สกายอุ้ยอันนี้เป็นเลเวล 5 นะครับมาอีกแล้วครับมันนี่อ่ะมันนี่ทอล์กเอาจริงวันนี้วนอยู่2 เรื่องนะจริงเคยเหลือเงินน้อยที่สุดเท่าไหร่โอ้โหนี่ประสบการณ์ทั้งหมดเหรอคือแบบถ้าเหลือน้อยที่สุดมันก็มีน้อยมากๆเพราะว่ามีหลายบัญชีหลายธนาคารถ้าเหลือน้อยมากๆก็แบบเหลือน้อยจนบัญชีถูกอายัดเพราะว่าแบบเหมือนเงินขั้นต่ำต้องแบบ500 บาทหรืออะไรสักอย่างเป็นเหมือนกันแล้วก็โดนอายัดไปเลย เป็นเหมือนกันโดนปิดแบงกิ้งอันนั้นไปเลย
ก็เกิดจากมันเป็นแบบบัญชีที่เราเปิดมาเพื่อไม่ได้ใช้เพื่อออมทรัพย์ คือเหมือนใช้เพื่อซื้อหุ้นกู้หรือว่าพวกกองทุน เพราะฉะนั้นเราก็จะฝากแบบขั้นต่ำประมาณ 2,000 อะไรเงี้ยเพื่อเปิดบัญชีใช่ไหม แล้วก็นั่นแหละก็ทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้เลยดันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บัญชีหลักเราอะเหมือนธนาคารล่มเลยต้องใช้ ก็เลยต้องใช้แล้วมาวนใช้ธนาคารอื่นๆจนแบบว่าเหลือประมาณกี่สิบบาทไม่รู้อะสุดท้ายกลับเข้ามาจะเช็คดูว่ากองทุนที่เราลงไปอะมันครบรอบปีแล้วโดนปิด account ไปจบเลย แล้วกองทุนนะ กองทุนยังอยู่กองทุนยังอยู่ อันนี้ครับอันนี้มีบ่อย มีบ่อยใช่ กินเกลือกินเกลือมีตั้งแต่หลัก10ถ้าช่วงที่รู้สึกว่าเริ่มทำงานแล้วลำบากสุดจำได้ว่าช่วงนั้นต้องอันนี้ดูแลที่บ้านด้วยดูแลน้องรับหน้าที่แบบอยากจ่ายค่าเทอมให้น้องแล้วประเด็นเป็นน้องแฝดค่าเทอมมันก็จะ2 เท่าแล้วก็จ่ายแม่ก็บอกนั่นนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรด้วยแม่เขาก็แก่แล้วเขาก็ไม่ได้มีรายได้แบบเยอะอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวนี้จ่ายให้อะไรเงี้ยใช่ประเด็นคือมันเป็นช่วงความเครียดตรงที่ว่าผมจ่ายค่าเทอมให้น้องไปปุ๊บแล้วผมเหลือเงินแบบจำได้ว่าแบบประมาณแบบหลักพันอ่ะแล้วก็ต้องใช้ประมาณทั้งวีคนั้นคือตอนนั้นก็มองว่าไม่เป็นไรแบบกินน้อยๆได้แล้วประเด็นคือความน่ากดดันตอนนั้นคือภาษีมาภาษีต้องจ่ายซึ่งตอนนั้นทำงานปีแรกๆปะใช่ก็เลยปีแรกๆก็จะแบบยังไม่ค่อยรู้เรื่องภาษีเท่าไหร่โดนทุกคนแหละใช่แล้วผมก็เลยเครียดช่วงนั้นแล้วเราก็เลยได้แต่ไปมูขอให้เงินเข้าไวๆโชคดีที่แบบโอเคเราได้เงินก้อนมาพอดีแต่ว่ามันอยู่ในช่วงแบบปลายสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นช่วงที่กดดันก็จะมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเราต้องเคลียร์กับทางที่บ้านไปเยอะอะไรเงี้ยจนตัวเองแบบพูดไปเดี๋ยวแม่ก็เครียดอีกจนตัวเองได้ใช้ชีวิตยากขึ้นแล้วกันอะไรเงี้ย บอกแม่อย่าดูนี่นะอย่าดูคลิปนี้ก็รู้สึกแบบเศร้ากับตัวเองเพราะเหมือนแบบบางช่วงเหมือนเราดาวแล้วก็เรียกง่ายๆคืองานก็เริ่มแบบนิ่งแล้วก็ทำให้เราแบบทำอะไรดีวะ ทำไงดีวะเหมือนเครียดกับตัวเองอะไรเงี้ยใช่แต่ก็ดีใจที่ตัวเองสู้ไม่ถอยแล้วกันแต่ก็ถือว่ามีช่วงที่ให้หนันนี้ได้เครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินค่อนข้างที่ผ่านมาแบบหนักหน่วงอยู่อะไรเงี้ยแบบว่าพยายามใช้ชีวิตประจำวันผ่านมาให้ได้อะไรเงี้ยพรุ่งนี้เงินเข้า10 ล้านพรุ่งนี้เงินเข้า10 ล้านใช่สาธุเงินเข้า10 ล้าน อะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะคอยคิดบวกตลอดเพื่อให้ตัวเองฮึบไปสู้แต่ละวันถูกหวยรออยู่เหมือนกันอันนี้ก็รอเหมือนกันรอทุกวันนี่เป็นการ์ดที่กายหยิบดวงของผมครับแต่เรามาแชร์กันปุ๊บเลเวล5นะครับ Hidden Fact เรื่องลึกถ้าโพสถ่ายรูปที่รู้สึกเขินที่สุดคือท่าอะไรพร้อมทำท่าประกอบโอ้นี่ Hidden หรอไม่ค่อยเขินนะเวลาทำท่าอะไรพวกเราก็พร้อมทำเสมอน่าเกลียดก็ทำน่ารักก็ทำของผมเหมือนสนุกมาตั้งแต่เด็กแล้วอะเหมือนเล่นกับเพื่อนตลกมาอยู่แล้วก็เลยไม่ได้คิดว่าถ้าโพสอะไรเขินหรือว่าอะไรแต่ถ้าจะเขินจริงๆคือไปออกงานสมัยแรกๆแล้วแบบเจอแบบผู้คนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเขามีกล้องมีอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าภาพที่ออกไปมันหล่อหรือไม่หล่อหรือแบบจะทำยังไงดีแบบอันนั้นรู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงที่เขินแล้วก็ไม่มีความมั่นใจในตัวเองที่สุดแบบว่ากล้ากลัวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันแต่ผมรู้ว่านานี่เขินเวลาอะไรเวลาถ่ายงานอันนี้เป็นซีเครตพูดได้ปะคือนานี่เขาจะแบบมีมุมเขาจะแบบว่าซ้ายพิฆาตขวาพิรุธเวลายืนกันใช่ไหมนานี่จะแบบว่าอยู่ซ้ายผมอยู่ขวาแล้วแบบนานี่ก็จะหันซ้ายตลอดแต่พอเป็นถ่ายซีรีส์นานี่ก็จะแบบไม่ได้บอกไงแล้วแบบตากล้องก็จะงงว่าเอ๊ะนานี่มันจะหันหนีกล้องทำไมวะมันก็จะหันอย่างเงี้ยแต่พอถ่ายซีรีส์อย่างเงี้ยสมมติยืนคุยกันอย่างเงี้ยหันขวาอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าอย่างเงี้ยสมมติกล้องรับอยู่อย่างเงี้ยนะนานี่จะอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยไอ้นิรันดร์กูว่าไม่ขนาดนั้นตัวอยู่อย่างเงี้ยไม่เวลาถ่ายซีรีส์ก็คือปล่อยเล่นตรงขวาแหละคือผมปล่อยเล่นตรงขวาปกติแหละมันไม่ได้ไงมันอย่างเงี้ยใช่แต่จะดีใจทุกครั้งถ้าสมมติว่ารอบนี้ได้มาฝั่งซ้ายเนี่ยอันนี้จะดีใจแล้วในซีรีส์คือผมจะชอบได้หน้าฝั่งขวาทุกเรื่องเลยแต่ว่าคือเอาง่ายๆไม่รู้ทำไมเป็นคนไม่มั่นใจหน้าฝั่งขวามากๆเลยแบบไม่เซลฟ์เลยเราพอเรามาอยู่ข้างตรงเนี้ยมันรู้สึกคอมฟอร์ตรู้สึกมั่นใจรู้สึกสบายใจรู้สึกแบบไม่ว่าจะนั่งหรือจะยืนผมจะชอบซ้ายตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราแบบขวาร้ายซ้ายดีมันอยู่ใน mindset หัวเรามันก็เลยแบบไม่ค่อยมั่นใจกับอะไรทางขวา
มาก จบไปแล้วนะครับสำหรับช่วง Pick a Card กับ The Standard นะครับ ครับ ก็พวกเราทั้งสองคนนะครับก็ขอฝากผลงานThe Series นะครับ ครับ ทุกวันอังคารเวลา 20:30 ทางช่อง GMM 25 นะครับ รับชมย้อนหลังได้ทาง ๆบิวนะครับเวลา 3:30 เป็นต้นไปนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับสามารถรับชมได้ตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับแล้วเจอกันครับ ครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย บายรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อายแต่ว่าคีฟฟอร์มคือเคยใส่เสื้อกลับด้านแบบว่ากลับด้านจากข้างนอกมาข้างในครับแล้วไปใช้ชีวิตประจำวันแบบว่าเดินห้างจนเสร็จสับแล้วกลับบ้านมาอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งมาเห็นหน้ากระจกว่าแบบจริงๆ คือใส่เสื้อแบบพลิกมาตลอด แต่ว่าตอนเดินเราไม่ได้อายไงเพราะเราไม่รู้แต่คนมองแถวนั้นเขาอาจจะมองว่าเป็นแฟชั่นก็ได้แต่จริงๆคือแบบเสื้อกลับด้านตัวนั้นคือเสื้อยืดปกติแบบว่า ตะเข็บมันจะกลับด้านเนี่ย ตะเข็บกลับด้านแล้วมีป้ายห้อยข้างหลังอะไรเงี้ยป้ายแบบไซส์อะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้มันเทรนด์มากเลยนะ เอาจริงเหรอ ก็ตอนนี้มันมีแบรนด์ที่แบบว่าเอาตะเข็บแล้วเอาป้ายแท็กออกมาข้างนอกอะเยอะเลย ใช่ในนี้เคยแบบนั้น ผู้นำเทรนด์นะผู้นำเทรนด์ จำได้ว่าเดินห้างสรรพสินค้าที่กรุงเทพนั่นแหละครับตอนเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละ